น่ากลัวมากการที่จะใช้มูฟเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆมันต้องใช้สมองผมว่าจริงๆต่อยมวยมันเป็นอะไรที่ได้หมดเลยทั้งการคาร์ดิโอแล้วก็การเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยเพราะว่ากว่าเราจะขึ้นไปต่อยมวยได้เงี้ยมันต้องใช้ทักษะการฝึกฝนหลายอย่างซึ่งมันจำเป็นมากกับการต่อยมวยเพราะงั้นก็มันได้ทุกอย่างเลยร่างทองในความคิดของผมนะครับก็คือ best shape หมายความว่าวันที่ตัวเองรู้สึกดีที่สุดแล้วก็พอใจกับรูปร่างแล้วก็ performance ด้วยหมายถึงว่าเราสามารถทำกิจกรรมที่เราต้องการชีโกตรงนั้นได้ครับเอ้ยโย่ what's up bro ฟิตเกินอ่ะนี่คุณเลือกกีฬานี้มาให้ผมเลยวะเนี่ยวันนี้ผมต้องใช้อยู่แล้ววันนี้นะฮะต่อยมวยกับบาสเลือกอย่างหนึ่งในชีวิตเลือกกันไหนครับโอ้อันนี้คืออะไร6-7อะไรดีต่อยมวยกับบาสเหรอเลือกไม่ได้จริงๆครับเลือกไม่ได้จริงๆเลือกไม่ได้จริงๆผมว่าใจพี่มีแต่ผมว่าพี่น่าจะเชียร์บาสมากกว่าตอนนี้หนักไปทางบาสมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ NBA ซีซั่นมันโหดมาแล้วเราก็ชอบดูแล้วก็เป็นกีฬาที่เป็นทีมทำให้เราเจอคอมมูนิตี้ที่ดีด้วยแบบไปเล่นบาสกับเพื่อนอะไรเงี้ยมวยในส่วนใหญ่มันจะเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแบบ individual sport มันก็ระวังพี่ใส่เลนเข้าไปเซียวครับมันทำให้เราลงนวมไม่ได้เราไม่สามารถไปในเลเวลที่ลงนวมอะไรแบบเนี้ยแล้ว10 Fight 10จบมานี่กี่ปีแล้วครับเกือบจะ4 ปีแล้วนะตอนนั้น26 ตอนนั้นนี่จำได้ว่าเขาฝึกกันหนักทุกคนเลยนะใช่ครับของพี่อยู่ทีม Black หรือทีม White นะครับทีม Black ครับซีซั่น3ซีซั่นสุดท้ายพอดีแต่ตอนนั้นพี่อยู่กับ GMM แล้ววะจำได้ว่าเหมือนมีเพื่อนๆไปเชียร์เยอะมากใช่มีเพื่อนๆไปเชียร์เยอะมากเลยครับวันนั้นก็เป็นคืนที่สนุกมากๆแต่ตอนนั้นคือพี่ต่อยมวยครั้งแรกเลยใช่ไหมแบบก่อนหน้านั้นไม่ได้แบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับกีฬามวยมาก่อนเลยใช้คำว่าเราก็แบบเจอผ่านๆไปเรียนเล็กๆน้อยๆเข้าคลาสกับเพื่อนตอนนั้นแบบต้องพุชโปรเจกต์ละครไปเลยอ่ะก็คือพักไปเลยใช่ก็เป็นประมาณไฟแคมป์2 เดือนครับ8 weeks มันเป็นความฝันของพี่ด้วยแหละอยากเป็นนักกีฬาอาชีพกีฬาแรกเราคือบาสเกตบอลใช่ไหมแต่พอมาเป็นมวยแล้วมีโอกาสได้ต่อย10 Fight 10เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นการต่อสู้ระหว่างคน2 คนแล้วเราก็อยากเอาตัวเองไปอยู่ในช่วงเวลาที่ว่าเฮ้ยไฟท์แคมป์มันเป็นยังไงเพราะช่วงนั้นนะพี่เริ่มดู UFC เริ่มดูบ็อกซิ่งแล้วMMA ก็เลยรู้สึกว่าเห็นเขาซ้อมเก็บตัวอะไรเงี้ยอยากเอาตัวเองไปอยู่นั้นดูว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนั้นกติกามันคือเป็นมวยสากลสมัครเล่นใช่ไหมครับใช่ครับก็เป็น3 ยกถ้าเกิดแบบต้องไปลงกติกาแบบ UFC คงไม่ไหวไม่ไหวเลยน้องพี่สูง190น้ำหนัก82นะเจอคนสูง165น้ำหนัก50แบบเขาแบบจับทุ่มได้ซับมิดเราแบบเขาโชกเราประมาณ5 นาทีพี่โดนไป7 รอบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบโอเคมันมีเลเวลจริงๆนะแต่เห็นพี่ทำอะไรสุดทุกอย่างนะกีฬาแบบว่าไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลต่อยมวยพี่เป็นคนแบบว่ามีแพชชั่นกับกีฬามากๆเลยใช่ไหมใช่ครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความสุขเวลาเราได้ทำอะไรแบบนี้เราได้ใช้ร่างกายเราได้เห็นการพัฒนาการของตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างใช้เวลาแล้วมันก็จะเก่งขึ้นสุดท้ายที่มันต้องใช้ก็คือวินัยในการเข้าไปซ้อมไม่ว่าจะเป็นซ้อมกีฬาหรือว่ามาเล่นเวทเทรนนิ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากจะเก่งมากๆมันก็ต้องทำทั้ง2 อย่างเพราะมันช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ผมว่าถ้าให้เดานะคนภายนอกมองพี่จะแบบเข้าถึงยากนิดนึงจะดูแบบนิ่งๆแบบน่ากลัวแบบดูดุดันแบบแต่ว่าพอพูดเรื่องแบบนี้ก็ยังอยู่พูดไม่ได้เลยเหรอใช่ผมว่าของพี่เวลาถ้าเมคเฟนผมว่า
100%เลยต้องแบบว่าคอมมูนิตี้จากการเล่นกีฬาด้วยกัน ใช่ค จะ รับ เข้าถึงง่ายขึ้น ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ใช้เวลาอยู่กับมันมาตลอด เราก็มีความรู้ระดับหนึ่งแล้วก็มีความสนใจมากๆ เราก็รู้สึกว่าเราสามารถคุยได้หมด เพราะมันคอเดียวกันอะไรเงี้ยครับแล้วพี่ว่ามันก็เป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในการพัฒนาร่างกาย พอตอนแรกเริ่มจากแค่ร่างกาย แต่พอเราไปดูแบบนักกีฬาจริงๆเหมือนน้องเล่นแบดใช่ไหม ครับ มันก็มี mental game เหมือนกันว่าเฮ้ยเราซ้อมมาเกือบตายเลยแบบเป็นเสือสนามซ้อมแต่ทำไมพอเราไปแข่งจริงแบบเนี้ยมันทำไมเราตื่นเต้นแล้วเรากดดันแล้วเราพลาดวะ mental game เนี่ยก็เป็นอะไรเหมือนที่พี่เพิ่งมาเรียนรู้เหมือนกันในอายุที่จะแบบ 20 ปลายๆแล้วครับว่ามันสำคัญพอๆกับการเตรียมร่างกายเลยเตรียมใจใช่ไหม ใช่จริงๆเหมือนผมว่าเหมือนรายการเราร่างทองอย่างเดียวก็มันก็ได้แค่หุ่นอ่ะมันก็ต้องแบบ golden body ด้วยแล้วก็แบบ golden ที่แบบ mental ด้วย ใช่คือเขาจะบอกว่าร่างกายหรือจิตใจก่อนสำหรับประกายคิดว่าไง สำหรับผมจิตใจก่อน จิตใจก่อน ถ้าจิตใจไม่มาร่างกายไม่มาแน่นอน ใช่ใช่ mindset สำคัญมากๆสำหรับพี่คือก็แล้วแต่เลย เราจะเอาร่างกายก่อนก็ได้หรือจิตใจก่อนก็ได้ แต่ว่าอย่าทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช่มันไปด้วยกันเนาะ ใช่เราต้องดูแลทุกอย่างครับ เฮ้ยโอ้โหเทปนี้รู้สึกแบบว่ามีความรู้เยอะสุดตั้งแต่ทำมา10 กว่าเทปแล้วแบบสมมติ1 วีคพี่จอร์จแบ่งเวลาการออกกำลังกายการกินยังไงบ้างครับ เอาตอนนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เวลาค่อนข้างเยอะ ก็พยายามเล่นเวทเนี่ยประมาณ 3-4 ครั้ง แต่ถ้าช่วงที่แบบบ้าเลยก็ประมาณ5-6เดินก็พยายามเดินให้ได้เยอะๆแอคทีฟ เป็น incline ปกติหรือว่า แบบ เป็น เดินสเต็ปอะครับ โอ้ เราก็พยายามสเต็ปให้ได้ประมาณ 7,000 ถึง 12,000 อะไรแบบเนี้ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างแอคทีฟถ้าเดินได้ก็จะเดินแล้วก็เล่นกีฬาตอนนี้ก็จะมีบาสเกตบอลกับตัวบ็อกซิ่งพี่เห็นวินจากรายการนี้นะครับ ที่แบบแบบเห็นวินตัวใหญ่มากอะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว ต้องเอาเลยแล้วมันละวินมันร่างทองมากอะวินเป็นคนที่มีวินัยเยอะมาก ใช่ ก็เลย การกินก็คือแบบ 100%เลย ใช่เป๊ะแบบเป๊ะมากๆเลย แต่ แต่ เรา เรา ก็ ก็พี่ไม่ได้คุมเลยใช่ไหมหมายถึงเรื่องอาหารนะ ใช่ถามว่าคุมไหมก็แทบไม่ได้คุมเลย ก็อยากกินอะไรก็กินแต่ว่าพื้นฐานของเราก็คือเป็นคนที่เราต้องฮิตโปรตีนอินเทคให้ได้ เราต้องกินแป้งคาร์โบไฮเดรตมากพอเพื่อให้เรามีแรงไปออกกำลังกายไปทำงานอะไรแบบเนี้ยครับแล้วอีก 20% เนี่ยอยากจะกินขนม อยากจะกินทาโร่อยากกินอะไรก็กินได้หมดเลย นี่มาเนียนๆนะครับ แต่กว่าจะได้ร่างทองมาเนี่ยผมว่าพี่จอยก็ต้องแบบสู้เต็มที่แถมวันนี้กีฬาต่อยมวยเนาะ ใช่ครับ ต้องใช้พลังงานเยอะมาก ผมว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำน่าจะมี 800 ได้ไหม800 แคลถึงไหม ก็800เหรอ ต้องอยู่ที่ความ intense ของเรานะ ขึ้นอยู่กับ intensity ครับ เดี๋ยวลองดูครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ยผมว่าเราต้องเติมอาหารว่างกันสักหน่อยนะมันสำคัญมากเลยนะ ถ้าเราแบบไม่มีอะไรกินเข้าไป เราก็แบบว่าอาจจะไม่มีแรงเนาะ ใช่ครับ ยิ่งแบบว่ากินอะไรที่แบบว่าโปรตีนเยอะให้พลังงานแบบว่าประมาณหนึ่งผมว่ากำลังดีเนาะไม่งั้น นี่ เดี๋ยว วันนี้ได้ 200 อ่ะ วันนี้น่าจะได้แค่วัน70 ยังเหลือเยอะเลย มาผมเตรียมมาให้พี่จอร์ดแล้วครับนี่เลยครับ ครับผม ทาโร่กูดนัทครับปลานัวถั่วมันที่เคลือบด้วยทาโร่อบกรอบนะครับอร่อยแล้วก็นัวมาก ที่สำคัญนะครับ โปรตีนสูง และยังเป็นโปรตีนจากธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามาจากปลาแล้วก็ถั่ว มี 2 รสให้เลือกนะครับ รสออริจินอลแล้วก็สไปซี่ครับ ใช่ครับ เติมโปรตีนระหว่างวันได้ครับ กินแล้วก็แบบไม่ต้องรู้สึกผิดเลยอ่ะลองไหม ขอลองออริจินอล fish ดีกว่า โค เดี๋ยวลองทั้งคู่เลยฮะ แล้วพี่จอร์ดแบ่งใต้ได้ไหมครับ ได้ครับ ก็คือไปโรงเรียนคือแบ่งใต้กับเพื่อนได้เลย ไม่ได้พูดใต้กับเพื่อนแต่พูดใต้กับคนที่บ้านก็คือคุณแม่พี่ชายแล้วก็ที่ญาติๆหมดเลย คุณพ่อพูดกลาง อ๋อ ทาโร่กูดนัททั่วย านัด ทั่วโปรตีนสูงมีโปรตีนสูงจากธรรมชาติ มีซ่องรสให้เลือกรสออริจินอลแล้วก็รสสไปซี่อย่าลืมไปลองดูนะครับ จริงจริงพี่ว้าวร้อยยังแรงนี่ เฮ้ยร่อยจริงร่อยจริงขอลองอันนี้หน่อยฮะเราสลับกัน ครับ ทาโร่เป็นขนมที่พี่กินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ เพราะว่าโปรตีนมันเยอะอะใช่ไหม ใช่ไปพี่เราไปวอร์มอัพเฟชชิ่งสักหน่อยมา ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ สวัสดีครับ ยามินครับ ยามินนะครับ ครับ ยามินพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับ วันนี้เรา
เป็นมวยไทยใช่ไหมครับ ใช่ครับเป็นมวยไทย พอดีผมเดี๋ยวอาจจะต้องไปถ่ายซีรีส์ครับ แล้วก็ ครับ อาจจะมีการใช้ศอก แล้วก็พอเป็นมวย MMA เราก็เลยอยากได้เอลิเมนต์ของการใช้ศอกใช้แบบการคลินช์อะไรเงี้ยไปบ้าง ได้ พอจะสอนการคลินช์ให้หน่อยได้ไหมฮะ ได้ครับ พวกนี้นี่ยังถือว่าอยู่ในมวยไทยไหมครับ ใช่มวยไทยคือคลินช์เลยแบบจับตรงเนี้ย การจับคอล็อกคอ จับคอล็อกแล้วก็ เพื่อจะ แล้ว ตี ก็ เข่า ตีเข่าแบบการตัดขานี่จริง ใช่ ๆระยะประชิดเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะว่าเคยเห็นแบบมวยหมัดที่เก่งมากๆเลย แต่เจอมวยแบบนี้เข้าไปแบบครบการแน่นๆปุ๊บจับรถแทงเข่าทำ ตี ไป ไม่ ไม่ เข้า เป็นเลยมาลองดูครับ มาครับ โอ้ผมเป็นหุ่นก็ได้ อ่า จับวงในก่อนอื่นเลยขาเราต้องยืนให้มันบาลานซ์ให้เต็มพร้อม ครับ เวลาเราจับมือนี้เราจะจับขอโทษนะครับ เราจะจับคอตรงนี้ ครับ จับคอตรงนี้มือนี้เราจะไล่แขนไว้ ถ้าเกิดว่าสมมุติคู่ต่อสู้เราจับสู้มาอย่างนี้ เราต้องล็อกแขนไว้ข้างหนึ่งล็อกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาศอก ถ้าเราไม่ล็อกเขาศอกได้ดึงออกได้แต่ถ้าเราล็อกไว้ปุ๊บ เสียวเมื่อกี้จะวูบแล้ว ความได้เปรียบคือเราจะต้องจับในมือนี้เราสอดเข้าข้างในไล่แขนคอนโทรลไว้นี่คอนโทรลไว้ไล่แขน ต้องไล่ ถ้าอยู่วงในจะได้เปรียบพอจับปุ๊บเราสอดนี่ล็อกไว้เลย เวลาล็อกส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะกดคอคู่ต่อสู้ลงมาแล้วแทงเขาเลย เราต้องจับให้ได้2มืออย่างนี้กดหัวลงมากดลงมาเลยกดถ้ากดช่วง ทีก็คือวูบแล้ว ดาวมาแล้ว มืด พอกดลงมาปุ๊บขานี้เราเตรียมพร้อมแล้วปุ๊บเราแทงเขาขึ้นไปปึ๊กได้เลย กายลองไหมมา ลองไหม ไม่ลองเดี๋ยวพี่เป็นในนี่ให้ไงเดี๋ยวเราสลับกัน ลองดูได้ การคลินช์ก็คือการเข้าไปอยู่คลุกวงใน การใช้มือเนี่ยจับที่ท้ายทอยข้อศอก แล้วก็ใช้เข่าใช้ศอกมันก็เหมือนเป็นมวยปล้ำของมวยไทย เป็นการต่อสู้ระยะประชิด ใช่นั่นแหละ เดี๋ยวแทงจริงนะแทงจริงพาโลออกเลยนะโปรตีนไม่ถึงเดี๋ยวโปรตีนไม่ถึง พี่จอร์จลองไหม ลอง พี่จอร์จแอตแทกบ้างไงคุณจอร์จเวอาร์โหน่ากลัว ไม่ต้องต่อยอ่ะยืนเฉยๆก็น่ากลัวแล้ว คือแค่เห็นก็มีออร่าของความน่าเกรงขามแล้วหลายๆคนอาจจะแบบไม่กล้าคุยกับเขานะแต่ว่าจริงๆก็คนน่ารัก ถ้าโตกว่านี้ผมว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่น่าจะให้คำปรึกษาน้องๆ เรื่องการออกกำลังกายเรื่องวินัยในการกินได้ดีมากๆครับ กดใช่ไหม เวลากดตรงนี้ขอโทษนะกดตรงนั้นแหละหนีบแขนไปเลยกดลงมานั่นเลย แล้วมีสามารถสอบไหนได้บ้างต้องรู้อยู่ ถ้าเกิดเราจะสอกเวลาเราจะสอกสมมุติว่าไล่แขนจับคอไว้ มือนี้ล็อกไว้มือหนึ่งมือขวาเรากดลงตบลงสอกได้เลย เข้าในเหมือนกันสอดเข้าในปุ๊บงัดขึ้นได้เลย ขึ้น เราต้องใช้ความเร็วนิดนึง โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ เบ ก่อน สิก นะ เดี๋ยวเรามีอะไรที่เราทำกับกระสอบได้ไหมฮะ ส่วนตัวผมว่าการเตะกระสอบจะดีกว่าการเตะเป้า เราซ้อมกับกระสอบเราจะต้องคิดเอง คิดว่ากระสอบเป็นคู่ต่อสู้เราถีบปุ๊บมากลับมายืนปุ๊บเตะกระสอบมาเตะปึ้งกลับมาการมวยยกบ้างมาแยบไปแยบต่อยปึ้งล็อกแทงเข่าจึงตอกปึ้ง ก็บอกว่ามันมีความคล้ายชาโดว์นะแต่นี่มันมีอ็อบเจกต์มาให้จริงๆ ใช่ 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 แต่ว่าอันนี้ก็จะมีความยากในแง่ที่ว่ากระสอบทรายมันจะ จะ อาจจะทำให้เราฝึกแบบว่าระยะที่ถูกต้อง พี่จอร์จลุยครับ มาลองดู อ่าปึ๊บปึ๊บใช้ความเร็วนิดนึงปุ่งนั่นแหละปึ๊บนั่นแหละอะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้หาจังหวะเอานั่นแหละปึ๊บนั่นแหละเมื่อกี้ถามอยากรู้ว่าเวลาจับในเราทำให้คู่ต่อสู้ล้มยังไง มือนี้เราจับคอคอนโทรลเขาไว้มือนี้ดันขาซ้ายย้ายมาข้างหลังปุ๊บ มันใช้โมเมนตัม ไม่ได้แอคนะ ใช้ความเร็วแล้วกัน แบบว่าเราจะอาศัยจังหวะที่คู่ต่อสู้ไม่ได้ทันตั้งหลัก มือหนึ่งดึงมือหนึ่งดัน อยากรู้สึก รู้สึกไหมอยากรู้สึกลองดูได้ลองดูได้ ลอง จับคอไว้จับคอไว้ข้างหนึ่งสกายแทงเข่าซ้ายเวลาแทงเข่าซ้ายเห็นไหมยืนขาเดียวขาลอยข้างหนึ่งไม่มีหลักแล้วทีนี้แทงมาปึ๊บดึงบวก
ครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังมาก สักหน่อยนะ สักหน่อย ยังมาไม่ถึง เขาดังประมาณ 80 เดซิเบล พี่จอร์จจะไปสัก 120 มาเดี๋ยวลองดูครับ โหเตะแรงด้วยวันนั้นลองแล้ว อ๋อ ลองแล้ว ลองแล้ว แยบตื้อไปแยบตื้อไปมาวันทูตึ้งตึ้งวันทูฮุกตื้อไปไปแบ็คเวิร์ดไปฮึบไปฮุกคลอสตึ้งตึ้งฮุกคลอสมาตึ้งตึ้งบล็อกตึ้งไปนั่นแหละ เสียงเวลารอเป้าใช่ไหมโอ้น่ากลัว น่ากลัวมาก ที่แฟนคลับชอบบอกว่าเราตัวใหญ่ ไปยืนกับพี่จอร์จคือเรากลายเป็นแบบตัวเล็กเลย ฮึบฮึบตึ้งไปหนักมากตึ้งไปหนักมากตึ้งเอาตึ้งเอาตึ้งไป ไปเลย โอ้ไม่ได้รอเป้านานแล้วลืมหมดแล้ว ตึ้งไปแยบวันทูตึ้งตึ้งวันทูไหมตึ้งตึ้งตึ้งเอาตึ้งซอกตึ้งนั่นแหละ สอกสวยสอกสวยสกายเป็นคนที่แข็งแรงมากนะ แค่ถ้าอยากจะเก่งขึ้น ก็แค่ต้องใช้เวลาอยู่กับมันเยอะๆเพราะว่าเราเองไม่เคยใช้ร่างกายในแบบนั้นมาบ่อยมากพอครับก็อาจจะดูเป็นง่ายๆแต่ว่าก็เตะแรงมากเหมือนกัน ตึ้งไปนั่นแหละตึ้งไปตึ้งไป ดังพอไหม เตะได้แรงครับถ้าแบบว่า คนนี้ ปรับอีกนิดนึงดีเลยต่อยได้เลย อาจจะยังนะ ฝึกพอละ ผมว่าเราข้ามเวลดีกว่า ยังไงน้อง วัดหน่อยดิ วัดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเช็คของหน่อยว่าของจริงหรือเปล่าโค้ชคนนี้ จะต่อยกับคู่เหรอ 2 รุ่ม 1ได้ไหมพี่ เข้าทีละคนนะ ทีละคนแต่ว่า ทีละคนได้เบาๆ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  1, 2, 3, go! มาครับศึก GMM TV นะครับ เวทีนี้ ผมจะขอส่งตัวแทนนะครับ ลูกพี่ผมนะครับ จอร์จ VR สิทธาพรครับ โดดมาซะดีเลยนึกว่าจะไปก่อนเอาไปพี่สิเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยอะไหวไหมครู เนี่ย ทีละคนก่อนดีกว่า ทีละคนนะครับทีละคน จัดไปสิทธาพร โอ้การสปาร์ริ่งนะตอกไม่ได้ ครับผม โอเค โอเค ไปครับ ไปครับ โอ้ นาทีนี้ โห จอร์จ VR ตั้งรับ ตรงมาแล้ว โชคดีมีสนับแข้งเลยไม่งั้นโดนเช็ค จริงๆต่อยมวยมันมีทุกเลเวลเลยครับตั้งแต่ต่อยมวยเพื่อออกกำลังกายเฉยๆกับต่อยมวยเพื่อเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัว อย่างหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากการต่อยมวยคือมันดีต่อสมองมากนะครับเพราะว่าการที่จะใช้มูฟเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆมันต้องใช้สมอง แล้วก็ได้เรียนการต่อสู้ระยะประชิดซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เรียนเหมือนกันวันนี้ก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมครับ The winner is นี่ชนะทั้งคู่ครับ กูไม่เลือกคือกูโดนต่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นไงครับเมื่อกี้ โชคดีที่มีสนับเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่พี่เตะไปเลยใช่ไหม ครับ เราเขาเช็คอะโอ้โหแข้งหักได้เลยนะ มันคือศิลปะการต่อสู้อะพี่ว่ามีอะไรที่แบบสวยงามมากมวยไทยเป็นอะไรที่มีมานานแล้วเราก็รู้สึกว่า พลิกแพลงได้หมด มันคือการใช้ร่างกายของตัวเองป้องกันตัว แล้วก็นอกจากออกกำลังกายแล้วยังสามารถแบบเป็นอาร์ตอีกอะใช่ไหมอย่างที่บอกคือเรามีมวยไทยมีหลายแบบมากมวยหมัดมวยเข่ามวยศอกมวยฝีมือ ก็
มีอีกหลายภาคเลยนะมวยใต้มีมวยชายา ใช่ ไม่เคยลงนวมแล้วใช้ขาได้เลยปกติคือลงแบบ สากลใช่ไหม ใช่สากลอย่าง คน เดียว ละแบบเลยก็ลองดูเนาะ ลองดู break it down. โอ้โหต่อยได้เลยนะต่อยได้โอ้โห จอช่วยด้วยไม่กล้าต่อยอ่ะ ต่อยได้เลยต่อยได้เลย ต่อยมวยยากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้แค่เบสิกแหละแล้วก็ได้หลบนวมแบบเบาๆมันจริงจังยากอ่ะเพราะว่าเราเป็นคนไม่กล้าในการต่อยกลัวทำให้คนอื่นเจ็บอ่ะต่อให้รู้ว่าเขาเป็นโค้ชเขาหลบหมัดอะไรเราได้อยู่แล้วแต่แบบสติสัมปชัญญะต่างๆ อะไรที่มันแบบมันคอยหยุดสมองเราไม่ให้ต่อยมันก็เลยจะแบบทำอะไรไม่เต็มที่ เป็นไง หมดทรงเลยอ่ะ เพราะว่าเขาใช้ขาได้เหมือนแขนเลยอะ ใช่ นี่รู้เลยว่าถ้าเขาจะเตะคอเมื่อไหร่ก็ได้ จริง ถ้าเล่นทุกวัน ผมว่าพัฒนาได้ไวกว่านี้อีก แต่พอแบบขึ้นจริงๆกับซ้อมข้างล่างมันต่างกัน ต่างกันเยอะครับ ไม่เคยขึ้นต่อยจริงๆอ่ะแล้วแบบมันก็จะแบบมีความยั้งๆอ่ะแบบไม่กล้าต่อยอ่ะ ใช่ก็จะเป็นเหมือนกันหมดทุกคน ไอ้นี่ที่เราทำวันนี้เขาเรียกว่า light sparring playful sparring อ่ามั มันเป็นการเล่นกันเฉยๆ มัน ใช่ครับ ไม่ได้เป็นการชกกันจริงๆ ถ้าชกกันจริงๆ พวกเราน่าจะไปตั้งแต่15 วินาทีแรกก็ 15พี่ให้เยอะมากเลยนะผม5 วิ เฮ้ย เต็มที่แล้ว ผมให้30เพราะว่าเวทีมันกว้าง ดีนะกูเป็นนักวิ่งกูไม่ได้เป็นนักมวย ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชยามินมากนะครับ ขอบคุณครับผม เราแชร์สังเวียนกันแล้วเดี๋ยวผมต้องไปดูคุณต่อยแล้ว ถ้าคุณต่อยปุ๊บเนี่ย คุณชนะผมว่าผมขึ้นสังเวียนมาแล้วนะสูสี เกมก่อน เกมก่อน ครับก็ขอบคุณโค้ชมากนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ Evolve MMA ที่ M Sphere ชั้น 9 นะครับ โอ้ใช้ได้นะ แต่อาจจะไม่ถึง 800 แคลตามที่คุยไว้เมื่อ ไม่ กี้ ถึง วันนี้เรา 200 มาเรียนเทคนิค ใช่แต่ถือว่าได้เทคนิคที่ต้องการไหมที่พี่จอร์จอยากได้ตอนแรก ใช่ครับ แล้วก็เคยซ้อมกับภูยามินมาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาซ้อมอีก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวสำหรับถ่ายซีรีส์ด้วย ชื่อ Round 1 ใช่ไหม Round 1ครับ Round 1 เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการต่อยมวยทั้งเรื่องเลย ใช่ครับตัวคาแรคเตอร์ของพี่ก็จะเป็นนักมวย MMA ครับ ก็ต้องไปเรียนรู้ แต่คิวบูก็จะไม่เหมือนกันแต่เราก็รู้สึกว่ามันเรียนไว้ก่อนก็ดี แล้วกวินเล่นเป็นอะไรครับ กวินเล่นเป็นนักข่าวครับ นักข่าว ที่อาจจะต่อยมวย เป็น เป็นหรือเปล่ามาทำข่าว MMA อะไรอย่างงี้ ชอบการเขาหรือเปล่า การเตรียมตัวเรื่องนี้ต้องเตรียมตัวเยอะไหมครับ ในเชิงของการต่อยมวยก็ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีพวกต้องไปเรียนจูจิตสุเรื่องแบบการปล้ำกันอะไรด้วย เพราะว่ามันเป็น MMA ครับ พี่จะถนัดเรื่องต่อยมวยสากล มวยไทยได้นิดหน่อย รอติดตามน่าสนุกมาก แต่ก็เป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วเพราะเราเองก็ชอบต่อยมวยอยู่แล้ว สมมติ GMM TV Starlympic มีกีฬาต่อยมวยเพิ่มมาอีกหนึ่งกีฬา แล้วพี่จอร์จได้ลงแข่ง คุณจะเลือกใครเป็นคู่ชกครับ ถ้าคำตอบที่อยากตอบจริง ๆ เลยแล้วก็คือใครก็ได้ นี่ได้หมดขโม แต่ ย ว่า ถ้าควินซี่มาเลย แต่มันก็ถ้าจะสนุกเอามันก็คงเป็นกวินแหละมั้ง ถ้ากวินคิดว่าถ้ากวินมาต่อยจะเป็นทรงไหน ทรงแบบนี้ ทรงแมวอ่ะหมัดแมวอ่ะ อ๋อหมัดแมว ตะปบอ่ะไว้มือเดียวเลยกวินเอาจริงๆถ้าตะไกายกันนานี้ใครชนะ คือผมว่ามันมีความเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบ คือเห็นนานี้เขาอย่างนั้นอะแรงเยอะมาก แรงเยอะเหรอ แล้วก็ผิวเป็นคนแบบว่า ความยืดหยุ่นความการเคลื่อนไหวฟุตเวิร์กดี อ๋อดูไม่ออกเลยนะเพราะเห็นนิ่งๆ ใช่ คูลอินโทรเวิร์ต แต่ ก็แปลว่าแบบพริ้วใช่ไหม ใช่ครับ อ๋อ คืออย่างพวกเราเนี้ยจะแบบได้ความหนักแต่ของนานี้เป็นผิว อ๋อ คิดว่าน่าจะแบบสเต็ปฟุตเวิร์กการหลบหมัด แล้วก็เดี๋ยวนั้นนี่สูงเท่าไหร่นะ นานี้สูงประมาณ 181 ก็เหมือนดูแขนอาจจะยาวกว่าจะได้ตรง reach หรือเปล่า ใช่หรือว่าอย่างงี้เรามีรุ่นเบบีเราละเราส่งควินซี่ อ๋อ ไปต่อยกับสมายเนวหน้าไหม ควินลี่มือเงี้ย ไปจิกเขาอะไปจิกเขาได้นะ ใช่ปาก ไปจิกได้แต่ว่าไปต่อยเขาอาจจะยังแต่นึกวินนักเลงมาก ทรงแบบนักเลงเลย ตรงนักเลงมากไม่รู้มันเปรี้ยวมาจากไหน
มาแต่วันนี้เราเล่นเสร็จแล้วเรา เติมพลังหน่อย เติมพลังอีก ยังเหลือเมื่อกี้ 70 บวกอันนี้ประมาณ 15 เนาะ ครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกสัก ก็เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อใช่ไหม 15 ใช่ครับ งั้นเติมพลังกันอีกนิดนึงนะแต่ว่าจริงๆเรื่องกินเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการของร่างทองมากๆนะแต่ถ้าอยากกินของดีโปรตีนถึงก็ต้องนึกถึงนี่เลยนะทาโร่กูดนัทเป็นแบบว่าดับเบิลโปรตีนจากถั่วแล้วก็จากปลาเนาะหลังจากออกกำลังกายมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็เติมพลังได้อร่อยแล้วก็ไม่รู้สึกผิดด้วยพี่ ใช่ครับ เพราะว่าหลังจากที่เราใช้พลังงานกันไปแล้วนะครับ เราก็ต้องให้รีวอร์ดตัวเองกันหน่อยนะครับ อันนี้เลยตอบโจทย์มากๆนะครับแถมอร่อยกรอบนัวนะครับ ถูกต้องครับ แล้วก็มีให้เลือกอร่อยทั้ง 2 รสชาติเลยนะพี่ ทั้งรสชาติออริจินัลแล้วก็รสชาติสไปซี่ ราคาเพียง230 บาทเท่านั้นครับ หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำในฐานะที่แบบพี่จอร์จดูแลตัวเองมา ครับ 15 ปีได้เนาะ15 ถึง 20 ปี พี่แบบมีอะไรอยากจะบอกแบบคนที่กำลังเป็นวัยรุ่นหรือแบบอยากออกกำลังกายเพื่อดูแลตัวเองสร้างมัสเซลไหมครับ สองอย่างแล้วกันครับ อย่างแรกคือมันไม่สายไปที่จะลงทุนกับสุขภาพของตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษมันคือ consistency สำคัญมาก ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอสำคัญมากๆ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องแบบกดดันตัวเองว่าเราจะต้องเคร่งครัดจนเกินไปอ่ะยังไงสายกลางดีที่สุดโกของเราจริงๆก็คือมีไลฟ์สไตล์ที่เฮลตี้แล้วทำให้เรารู้สึกดี แล้วก็มันเป็นสกิลนะพี่ว่าที่เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราโชคดีมากนะที่มีพวก ข้อมูล ข้อมูล โภชนาการ ต่างๆ แต่สุดท้ายคือเราต้องมาปรับแล้วก็ทดลองกับตัวเอง แล้วก็ให้เวลากับมันหน่อย ความอดทนก็สำคัญนะพี่ บางคนแบบเริ่มทำแล้วอยากเห็นผลลัพธ์ณบัดนั้นเลย มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย สูงเลยเพราะว่าสมัยนี้เทคโนโลยีมันทำให้เราสบายขึ้นเยอะ พอสบายปุ๊บเราก็ใจร้อน คือจริงๆแล้วผมว่าทุกโภชนาการมันก็จะเป็นหมดนะทั้งคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่แต่ที่สำคัญที่สุดที่คนที่แบบอยากบิวกล้ามมันขาดไม่ได้ก็คือโปรตีนเนาะ ใช่ วันนี้สนุกมากพี่ เดี๋ยวเราไปกลับไปทำงานกันต่อดีกว่ากลับตึก ได้ กัน มา ดีใจล้างท้องทั้งทีจะไม่มีจอร์จเวอาร์ได้ไง ถ้าไม่มีจอร์จเวอาร์นี่ปิดรายการล้างท้องไม่ได้นะ ทาโร่กู๊ดนัทส์ครั้งแรกที่ถั่วเคลือบทาโร่อบกรอบโปรตีนสูงจากถั่วและปลาทานเวลาไหนก็กู๊ด